เราวิจัยแล้วเราก็พบว่าผ้าบาติกมีทั่วภาคใต้เราจะเห็นผ้าบาติกทั่วไปที่แบบวาดทะเลวาดภูเขาวาดสัตว์วาดดอกชบาตามเหมือนกันแต่เราพบว่าแต่ละพื้นที่มีลักษณะที่โดดเด่นต่างกันนครศรีธรรมราชเรามี12นักกษัตริย์เรามีอักษรปัตลวะที่เป็นอักษรศิลาจารึกที่เป็นดั้งเดิมของประเพณีโบราณกระบี่เรามีถ้ำภาพวาดเขียนในถ้ำการที่ดึงสิ่งนี้มามันไม่ใช่สิ่งที่มีทั่วไปบนทุกพื้นที่ดังนั้นนอกจากการที่ว่าเราจะรักโลกแล้วการดึงศิลปวัฒนธรรมดึงประวัติศาสตร์หรือบรรยายเรื่องราวของแต่ละพื้นที่สามารถจะนำมาถ่ายทอดและเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงบนพื้นที่นั้นได้ค่ะได้วิจัยในพื้นที่จังหวัดกระบี่ก่อนหลังโควิด -19 มีไอเดียที่ว่าอยากจะช่วยชาวบ้านหลังจากเศรษฐกิจตกต่ำหลังจากโควิดอะค่ะได้เงินงบประมาณมาส่วนหนึ่งเพื่อพัฒนาอาชีพในแนวทางของการสร้างอาชีพให้คนในจังหวัดกระบี่ในขณะนั้นนะคะแล้วก็เราก็เลยมาอบรมการทำผ้าทำแนวคิดโดยยึดหลักกระบี่โกกรีนค่ะทำยังไงให้เราสร้างผลิตภัณฑ์แฟชั่นสร้างผ้าบาติกที่มีเอกลักษณ์บนพื้นฐานของภูมิปัญญาบนพื้นฐานของความรักโลกไปด้วยกันค่ะโลคาร์บอนก็คือว่าเราเปรียบเทียบ2กระบวนการด้วยกันเนาะกระบวนการก็คือกระบวนการแบบเดิมก็จะมีตั้งแต่ต้มเทียนเขียนเทียนแล้วก็เอาไปทาสีเนาะระบายสีแล้วก็ไปต้มเดิมเลยเราเปรียบเทียบกระบวนการที่ว่าใช้สีเคมีมาจากโรงงานอุตสาหกรรมทุกกระบวนการมีการใช้การเผาไหม้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์มากในกระบวนการพอเรามาทดลองในกระบวนการที่เป็นของ local base หมายถึงว่าเป็นกระบวนการชุมชนเราก็คิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยmaterial สีจากเดิมมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเราก็เอาสีมาจากในชุมชนเราเที่ยวได้ไหมนะดินเที่ยวได้เดี๋ยวดินเที่ยวต้องไม่เข้านะเข้าก็ได้นะพี่ปาว่าเคยลองแต่ว่าพี่ปาจะต้องหมักปั้นแบบผสมน้ำให้มันเข้มข้นยวดนั่นเรามีใบไม้อะไรตอนที่ว่าเราทำเวิร์กช็อปกันนะคะใครมีใบไม้อะไรใครมีต้นไม้อะไรใครอยากไปเก็บใบไม้อะไรไปเก็บมาแล้วมาลองต้มทุกคนก็จะเอาใบไม้ที่บ้านตัวเองมาลองต้มบางคนคิดว่าใบไม้ที่มีสีจะเกิดสีอย่างเงี้ยค่ะ2พอเราต้มเสร็จแล้วเราได้สีมาเรามาพูดถึงเทียนหรือพูดถึงตัวเขียนเดิมเราก็ต้องซื้อเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีแท่นน้ำมันหรือว่าไม่ได้มีของเหลือจากการผลิตปิโตรเลียมเรามีไข่ปาล์มน้ำมันที่เหลือจากโรงงานปาล์มที่มันมีเยอะมากในบ้านเราเนาะมีทุกแถบเลยแล้วก็มีมาที่เขาเอาไปทิ้งแล้วก็ตรงนั้นนะคะมาทำแล้วกลายเป็นตัวเขียนเทียนแบบใหม่ที่ไม่ต้องต้มอันนี้ก็ชัดเลยว่าอย่างน้อยกระบวนการสุดท้ายที่เคยต้องต้มหรือต้องล้างเนาะในกรณีที่ว่าลดเข้าไปได้อีกในลดคาร์บอนได้อีกเช่นบางโปรเซสของบางหมู่บ้านใช้ย้อมดินไม่ต้องเอาสีดินไปต้มก็คือใช้วิธีการเขียนเสร็จเอาดินไปหมักในถังดินเพื่อให้ได้ดินออกมาแล้วก็เอาไปล้างการล้างนี่ก็ไม่ได้ล้างไปล้างน้ำประปาหรือน้ำอะไรแต่อย่างใดชาวบ้านก็จะเอาไปล้างที่ป่าชายเลนก็คือเอาดินกลับไปคืนที่เดิมเนาะอันนี้ก็คือเห็นได้ชัดมากว่าทุกกระบวนการเราอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ใช้ธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกระบวนการย้อมดินแทบจะไม่ได้ใช้การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเลยรวมถึงแมททีเรียลต่างๆเราลดทอนการขนส่งลดทอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อให้เกิดมลภาวะแล้วก็ลดขั้นตอนพวกนี้ออกไปเนี่ยมันเตามันปลาเป็นสีของก้อนหินนะแล้วก็สิ่งสำคัญหลักๆก็คือเราต้องดูก่อนว่าอะไรคือจุดเด่นของพื้นที่แต่ละพื้นที่จะมีต้นไม้สีมีวัสดุเขียนที่ไม่เหมือนกันในพื้นที่นี้เรามีจุดเด่นที่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นก็คือกอกล้วยค่ะกอกล้วยก็จะให้สีเทาแต่ถ้าเราทราบกันดีว่าเราทำผ้าบาติกสีธรรมชาติก็จะขึ้นอยู่กับว่าปลูกที่ไหนปลูกอย่างไรแล้วก็สภาพภูมิอากาศอย่างไรค่ะก็ให้สีที่แตกต่างกันดังนั้นอันนี้คือเอกลักษณ์ที่ชุมชนแต่ละชุมชนก็จะแตกต่างกัน
ดังนั้นการใช้วัสดุทดแทนที่มันเป็นวัสดุธรรมชาติมากขึ้น อาจจะเป็นยางพาราอาจจะเป็นข้าวอาจจะเป็นปาล์มน้ำมันที่เราทดสอบไป ก็จะทำให้งานนะคะช่วยรักโลกมากขึ้น จริงๆในความภูมิใจของเรานี่ตอนที่เราเข้าไปสู่จังหวัดกระบี่เนาะเรามีการอบรมคน2ชุดด้วยกันเราพบว่าคนบางคนในนั้นเคยเป็นพนักงานเซเว่นแล้วก็เคยแบบทำงานปั๊มน้ำมันแล้วก็เขาเข้ามาสู่โครงการของเราแล้วเขาสามารถทำเป็นอาชีพได้จริงๆแล้วก็อาชีพยังต่อเนื่องไปถึงปัจจุบันเขาสามารถเข้าไปทำเวิร์กช็อปในโรงแรมได้อันนี้โดยตรงเลยค่ะคือเป็นข้อการขจัดความยากจนซึ่งแบบเห็นชัดมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีอาชีพได้จริงๆในพื้นที่จังหวัดกระบี่เราทำทุกอำเภอแล้วเราก็เลือกอำเภอเด่นมา6ผู้ประกอบการเนาะเพื่อมาทำเครือข่ายทำไมเราถึงเลือกแบบนั้นเพราะว่าเราพบว่าแต่ละชุมชนถนัดไม่เหมือนกันแล้วก็เหมือนที่เรากล่าวไปแล้วว่าสีแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันดังนั้นเราทำชุมชนตัวอย่างแล้วก็เลือกแต่ละชุมชนให้มีสีที่มีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันนอกจากลวดลายแล้วเราก็จะมาขายว่าสีแต่ละชุมชนมันแตกต่างยังไงเราพบว่าเขาขุนพนมเราใช้ลูกยอทำสีชมพูได้เหนือคลองเราใช้แสมทำสีน้ำตาลปากคลองท่อมเราใช้สีกาแฟและในส่วนของสายไทยอำเภอเมืองเราใช้สีดินดังนั้นแต่ละพื้นที่ก็จะมีสีที่แตกต่างกันมากแล้วก็มีปริมาณชุมชนที่เข้าร่วมกับเราเยอะมากแต่จริงๆแล้วในธรรมชาตินะคะเราสามารถใช้วัสดุอื่นๆได้นะคะในจังหวัดอื่นๆเราก็ต้องหาวัสดุอื่นๆไปทดแทนเช่นถ้าเกิดบ้านไหนมีข้าวก็สามารถนำข้าวมาเป็นเขียนได้อยู่ที่ว่าเราจะขยายผลในพื้นที่ไหนอะค่ะตอนนี้เราอยากจะขยับขยายมาสู่ฐานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเพื่อจะดึงเอาอัตลักษณ์วัฒนธรรมรวมถึงวัสดุภูมิปัญญาในจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือ material ที่เรามีอยู่เพื่อพัฒนาให้เป็นสินค้าคาร์บอนต่ำที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแล้วก็ความต้องการของโลกในปัจจุบันที่ต้องการให้แบบเกิดการ low carbon zero net ค่ะในปีถัดไปค่ะนครศรีธรรมราชก็คล้ายๆกันเนาะเรามีชุมชนที่นี่เนาะบ้านยังใช้มีนพิตำมีสีชนเนาะมีร่อนพิบูลก็แต่ละเจ้าก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันเป็นทั้งหน้าที่เป็นโคดีไซน์แล้วก็เป็นผู้ผลิตให้เราจันว่าจากโมอะไรลักได้มาช่วยพี่เป้าในการคิดลายคิดลายแบบว่าพี่เป้านี่จะต้องเอาเทคนิคใหม่ๆมาคือไม่ต้องเป๊ะในลายให้มาร์กพี่เป้าต้องทำเทคนิคแบบนี้นะเทคนิคที่ว่าฝรั่งเขาชอบวัตถุดิบที่เราเอามายอมผ้านะคะเราก็ไปเก็บใบง้อมาใบง้อนี่เราไม่เอาไปแก้นะคะค่ะอาจารย์ว่าแนะนำพี่เป้าก็มาพัฒนาผ้าที่เราไปออกตลาดนั้นขายได้ดีแล้วค่ะทำสินค้าขนาดที่จับต้องได้เราจะได้ขายได้การที่ว่าผ้าผืนหนึ่งเดินทางออกจากประเทศไปสู่ที่อื่นบางวันมันอาจจะซีดลงบ้างเพราะมันเป็นสีธรรมชาติแต่เรื่องราวตรงนั้นอ่ะมันก็ยังอยู่จริงๆการที่แบบเป็นนักวิจัยที่มาทำงานตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่านอกจากเราจะสร้างสินค้าเพิ่มมูลค่าสร้างให้คนอื่นอยากได้สินค้าที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเรายังช่วยลดภาระให้แก่โลกลดขยะแล้วก็สามารถส่งเสริมชุมชนทำให้ชุมชนอยู่ได้อย่างยั่งยืนรวมถึงไม่เป็นภาระของธรรมชาติ